ต่อฟิลเตอร์กรองน้ำเข้ากับทางน้ำเข้าหมุนเข้าให้แน่นต่อสายดูดเข้ากับฟิลเตอร์กรองน้ำต่อตัวกรองน้ำเข้ากับสายดูดต่อสายฉีดน้ำแรงดันสูงเข้ากับทางน้ำออกโดยดันเข้าแล้วหมุนให้แน่นเมื่อแน่นแล้วต่อหัวฉีดน้ำแรงดันสูงเข้ากับสายฉีดน้ำแรงดันสูงเสียบปลั๊กแล้วจุ่มสายดูดลงในน้ำเปิดสวิตช์แล้วปลดล็อกหัวฉีดจากนั้นก็สามารถบีบใช้งานได้เลยโดยสามารถต่อกระปุกน้ำยาเมื่อต้องการใช้น้ำยาในการล้างรถโดยกระปุกน้ำยาสามารถเติมน้ำยาได้สูงสุด400มิลลิลิตรจากนั้นต่อเข้ากับหัวฉีดแล้วทำการฉีดโฟมล้างรถได้เลยเมื่อฉีดน้ำยาล้างรถหรือฉีดโฟมสำหรับล้างรถเสร็จแล้วถอดกระปุกน้ำยาออกหมุนปรับหัวฉีดให้เป็นแบบฉีดตรงหรือฉีดกระจายจากนั้นก็ทำการฉีดล้างรถได้เลยและเมื่อล้างรถเสร็จทำการปิดสวิตช์ถอดปลั๊กถอดหัวฉีดออกจากสายฉีดโดยทำการบีบไล่น้ำออกให้หมดก่อนแล้วกดปลดล็อกดึงสายฉีดออกได้เลยถอดสายฉีดน้ำแรงดันสูงถอดสายดูดหมุนฟิลเตอร์กรองน้ำออกจากทางน้ำเข้าเสร็จแล้วก็สามารถนำเก็บได้เลยง่ายๆครับสำหรับวิธีใช้งานเครื่องฉีดน้ำล้างรถมาซาลุแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าผมชวนากรสวัสดีครับ